สาม อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะไปม่อนแจ่มโดยใช้กล้อง GoPro Max กันนะครับไปกันเล ไป ย ค่อยๆเบรกเอ้ยค่อยๆเบรกแค่นี้พอเฮ้ยสนุกมากเลยเป็นห้อง private ด้วยนะครับแถมยังมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะพวกเราก็ขอขอบคุณที่มาดูโฆษณาของเราด้วยนะครับไปก่อนนะครับบายอย่าลืมมาพักที่เชียงใหม่ก็คือลิสนิมมานซอย 13 นะครับใกล้ๆสนามบินมาได้นะครับไปกันเลย